วัสดีค่ะตายแล้วไปไหนใน EP นี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระชนมยานค่ะมีความเป็นคนเจ้าชู้นะคะแล้วก็สามารถไปสวรรค์ได้ด้วยเหตุอันใดรวมถึงค่ะมีคนที่เคยทำแท้งแต่กลับจากผิดบาปสามารถไปสวรรค์ได้เป็นอย่างไรนะคะลองติดตามกันค่ะในเรื่องของชายเจ้าชู้ถูกฆ่าตายก็ไปรออยู่ที่สำนักท่านพญายมราชแล้วไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกค่ะในวันที่11กันยายนพศ2531เวลา6นาฬิกาตอนนั้นท่านลุงพุธหรือองค์ปู่พญายมนะคะท่านก็มาหาหลวงพ่อค่ะแล้วก็พาให้หลวงพ่อนะคะไปที่สำนักพญายมเพราะมีเรื่องด่วนหลวงพ่อท่านจึงได้ตามองค์ปู่พญายมไปนะคะพอไปถึงที่ก็เรียกชายคนหนึ่งเข้ามาค่ะขอสมมุติว่าเขาชื่อนายจันนะคะการสอบสวนครั้งนี้แปลกค่ะเพราะไม่มีเจ้าหน้าที่มาสอบสวนแต่ท่านลุงปู่พญายมค่ะก็เรียกหาหลวงพ่อพระชนมยานโดยตรงค่ะอาจจะเป็นเพราะมีเวลาน้อยชายคนนี้ผอมหน้าตาซีดเซียวท่าทางอิดโรยมากตอนหลังการสอบสวนแล้วผู้ชายคนนี้ทำภาพให้เห็นว่าเมื่อตอนเป็นมนุษย์นะคะเป็นชายที่ล่ำสันผิวเนื้อสองสีค่อนข้างขาวมีขี้แมลงวันขนาดเล็กมากอยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองแต่ใกล้คิ้วขวามากเรื่องไฝหรือแมลงวันใกล้คิ้วขวานี้เป็นสัญลักษณ์บอกว่าคนนี้จะได้รับความเมตตาจากผู้หญิงมากตามีเสน่ห์ตาเจ้าชู้มองหญิงแล้วหญิงงงงวยทุกรายชายคนนี้ก็มีกรรมเหมือนกันค่ะเธอตายเมื่อวันที่17สิงหาคมพศ2531บ้านอยู่ที่อีสานแต่มาทำงานที่กรุงเทพตายเพราะอุบัติเหตุคือถูกตียัดกระสอบตายเพราะมีความเสน่ห์ของเธอปกติก็จะมีสาวๆเนี่ยมาหามากและเธอก็เมตตาทุกรายและที่เกิดเหตุร้ายขึ้นถึงขั้นตายเพราะไปยุ่งกับสาวคือไปยุ่งกับเมียของนายเข้าเขาถึงทำให้ตายศพก็ถูกยัดกระสอบฝังดินกลางทุ่งนาไกลตาคนด้วยความที่มีเสน่ห์มากก็มีภัยอย่างนี้หลวงพ่อได้ถามชายผู้นี้ว่าทำไมทำรุ่มร่ามอย่างนี้เธอก็ตอบว่าเห็นใจผู้หญิงเพราะเธอมีความต้องการถ้าไม่ได้ตามความประสงค์เธอก็จะกลุ้มหลวงพ่อถามว่าเข้ามากรุงเทพทำงานอะไรชายผู้นี้ก็ตอบว่าทำทุกประเภทก่อนตายทำงานรับจ้างเป็นงานก่อสร้างส่วนนายของเธอไม่ใช่ผู้รับเหมาแต่เป็นผู้รับช่วงต่องานมาจะเป็นหัวหน้าหน่วยงานเธอก็เอาตัวชายคนนี้ไปรับใช้ที่บ้านเห็นทำงานคล่องแคล่วสุภาพเรียบร้อยความสุภาพทำงานดีก็ทำให้เป็นคนมีเสน่ห์หญิงในบ้านทุกคนก็มีความเมตตาและให้กับความสุขเขาได้ในที่สุดเมียนายก็มาเมตตาด้วยเป็นเหตุให้ได้เงินมากขึ้นเพราะว่าขึ้นไปรับใช้เมียนายนี่เองในสุดท้ายก็เลยถูกเขาฆ่าตายตอนที่ท่านพญายมเริ่มสอบสวนชายคนนี้รูปร่างหน้าตาของเธอก็เลอะเทอะเหมือนถูกทุบตีแบบยับเยินท่านพญายมถามว่าเอ็งชอบไปยุ่งกับลูกเมียของเขาใช่ไหมชายผู้นี้ตอบว่าใช่ท่านพญายมถามต่อว่าทำไมถึงทำเช่นนี้ชายผู้นี้ก็ตอบว่าเห็นใจผู้หญิงเมื่อเธอมาหาแล้วก็ไม่อยากให้เธอผิดหวังท่านพญายมจึงตอบว่าเองมีบาปแต่เวลาเองไปฝึกกรรมฐานเองก็ให้ข้าไปเป็นพยานทุกครั้งต่อไปถ้าให้ข้าไปเป็นพยานก็อย่าทำบาปนะมันผิดระเบียบของเขาและเมื่อให้เป็นพยานก็ต้องเป็นพยานให้และท่านพญายมก็พูดต่อไปว่าช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์ต้นเดือนชายคนนี้ไปรับศีล8และปฏิบัติศีล8ตลอด3 วันใช่ไหมชายคนนี้ตอบว่าใช่ปู่พญายมบอกว่าเธอถวายสังฆทานถังเล็กถังละ100 บาทรวม17ถังใช่ไหมชายผู้นี้ตอบว่าใช่จากนั้นภาพสังฆทานถังเล็กก็ปรากฏขึ้นเป็นแถวท่านพญายมบอกว่าเท่านี้ก็พอแล้วเองทำบุญมากแล้วแต่เองทำบาปวันอื่นนอกจากวันนั้นก็จะมีการเล่นกาเมนอกบ้านทุกวันเองมีบาปมากเองเคยฆ่าปลากบเขียดงูไก่แล้วก็โกหกเก่งพบสาวโสดหรือสาวที่มีสามีแล้วรูปร่างต้องใจเมื่อไหร่ก็เป็นโกหกทุกทีกลับมาบ้านยังมาโกหกเมียอีกรักขโมยเธอไม่เป็นสุราเมลัยดื่มนิดหน่อยแต่มันเป็นบาปเขาต้องเอาลงนรกพอท่านพญายมพูดจบชายผู้นี้ก็ทำท่าจะล้มลงท่านพญายมก็บอกให้ยืนตรงๆข้ายังพูดไม่จบเลยทำทีจะตายอีกแล้วฟังพูดให้จบก่อนแล้วท่านพญายมก็พูดต่อไปว่าเมื่อเองให้ข้าเป็นพยานบุญข้าก็ต้องเป็นและเบิกความให้ข้าเป็นพยานให้แล้วการถวายสังฆทานและรักษาศีล8เดือนละ3 วัน
ศีลขาดเดือนละ27 วันเจริญพระกรรมฐานเดือนละ3 วันทำกาเมเดือนละ27 วันไม่เลือกกลางวันหรือกลางคืนในเมื่อมีอารมณ์เศร้าหมองมาสลับกับอารมณ์แจ่มใสบุญอย่างนี้เป็นปกติก็สามารถจะไปอยู่ชั้นนิมรณีได้แต่เพราะศีลขาดมากกว่าศีลดีจิตผ่องใสน้อยกว่าจิตเจ้าชู้วิมานของเธออยู่แค่ดาวดึงส์เธอไปรับผลความดีก่อนตามกำลังบุญของเธอหลังจากนี้ร่างกายของเขาก็ผ่องใสขึ้นมาและสวยขึ้นในทันทีก็เป็นเทวดาที่สวยงามท่านปู่พญายมจึงให้เทวทูตนำไปที่วิมานก่อนหลังจากเสร็จภารกิจแล้วท่านพญายมก็พูดว่าในตอนเช้าชายผู้นี้กับหลวงพ่อก็คือว่าเป็นคนที่เคยเป็นลูกศิษย์กันแต่เขามีความเจ้าชู้แต่ด้วยว่าผลบุญที่เขาทำเป็นบุญที่มีความสว่างมากจึงไปได้รับผลบุญก่อนที่จะไปเสวยกรรมเรื่องที่2ค่ะเป็นสาวที่เคยทำแท้งแล้วไปรออยู่ที่สำนักท่านพญายมราชแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกได้ในวันที่31ตุลาคมพศ2531เวลา 18 นาฬิกาหลวงพ่อท่านก็นอนภาวนาตามปกติเห็นภาพที่สำนักพญายมราชเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ผิวขาวร่างท้วมหน้าตาอิ่มเอิบอายุ42 ปีกับเด็กเล็กคนหนึ่งเด็กคนนี้เล็กมากมีสภาพของการนอนเมื่อเธอตายไปเจ้าหน้าที่ก็พาไปที่สำนักพญายมราชท่านพญายมราชก็ถามหญิงคนนี้ว่าแม่หนูเธอทำแท้งมาหรือสาวคนนี้ตอบว่าใช่เจ้าค่ะพญายมราชท่านถามต่อว่าเมื่อทำแท้งแล้วหลังจากนั้นทำบุญอะไรบ้างเธอก็ตอบว่าที่จำได้ดีเพราะเป็นทำเป็นประจำคือการบูชาพระว่านะโม3 จบพุทธังธัมมังสังฆังและสวดอิติปิโสภควาแล้วกรวดน้ำอุทิศกุศลให้ลูกที่ทำแท้งขออย่าได้จองเวรจองกรรมอีกเลยเมื่อถึงปีก็เป็นเจ้าภาพบวชพระทุกปีอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกที่ทำแท้งเธอพูดได้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำไม่เหมือนกับรายอื่นๆที่พูดไม่เต็มเสียงแล้วก็มีมากรายที่ไม่พูดเลยท่านพญายมราชก็บอกว่าบุญเธอมีมากและเด็กไม่จองเวรกับเธอให้เธอไปได้รับผลแห่งความดีก่อนคือไปสวรรค์เมื่อเธอปลดโทษแล้วผลบุญที่ตอบสนองก็คือเธอมีรูปร่างสวยทันทีมีเครื่องกลายประดับแพรวๆเป็นระยับหลวงพ่อมีโอกาสได้คุยกับสาวคนนี้ถามถึงความเป็นไปเป็นมาเธอเล่าว่าเมื่ออายุ17 ปีเธออยู่กับพี่สาวแต่งงานได้2 ปีก็คลอดบุตรกำลังอยู่ไฟพี่เขยเธอเข้าห้องผิดไปก็เข้าไปที่ห้องเธอเห็นใจพี่เขยที่พี่สาวกำลังอยู่ไฟพี่เขยคงเปลี่ยวใจจึงอนุญาตให้เข้าห้องผิดได้เป็นประจำเวลาผ่านไป6 เดือนเศษผลของการเปิดห้องให้พี่เขยก็เลยตั้งครรภ์ขึ้นมาได้2 เดือนเมื่อเห็นเรื่องทำท่าจะบานปลายจึงร่วมมือกับพี่เขยหายาขับเลือดอย่างแรงมีความร้อนสูงกินยานั้นเข้าไป2 ครั้งเด็กก็ไหลออกมาเลยเมื่อได้ฟังผู้ใหญ่พูดกันคนทำแท้งนั้นบาปมากเพราะฆ่าเด็กในครรภ์เธอจึงตั้งใจบูชาพระทุกวันสวดมนต์เมื่อสวดมนต์จบก็นั่งหลับตานึกถึงลูกที่ตายขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลและไม่จองเวรกันอ้อนวอนขอให้พระพุทธเจ้าช่วยทำอย่างนี้เป็นปกติทุกวันใส่บาตรพระตอนเช้าทุกวันอุทิศกุศลให้ลูกให้มารับไปกินเมื่อถึงฤดูกาลบวชพระก็จะเป็นเจ้าภาพบวชพระปีละองค์ทุกปีอุทิศให้กับลูกต่อมาอายุ42 ปี3 เดือนเธอก็ป่วยเป็นโรคทางเดินอาหารเธอนึกถึงแต่พระพุทธเจ้าที่เคยบูชานึกถึงการใส่บาตรนึกถึงการบวชพระแล้วได้จังหวะไหนก็จะนึกขึ้นมาได้ที่มั่นใจก็คือพระพุทธรูปที่บูชากับภาพพระที่บวชให้พอตอนตายก็มี4 คนไปรับตอนนั้นเห็นพระพุทธรูปที่เคยบูชาลอยมาองค์ใหญ่กว่าที่เคยบูชาพระพุทธรูปท่านพูดว่าพาเขาไปเถอะฉันไปด้วยแล้วท่านก็ลอยนำหน้าไปเมื่อถึงสำนักพญายมราชพระท่านยังรออยู่ตลอดเวลาตลอดการสอบสวนเมื่อสอบสวนเสร็จพระพุทธรูปจึงหายไปเมื่อเธอถามว่าเธอจะไปอยู่สวรรค์ชั้นไหนเทวดาที่เรียกว่าเทวทูตก็จะนำเธอไปส่งตอบแทนเธอว่าเธอจะไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกแล้วเธอก็กลับไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นนั้นคือได้ไปเสวยบุญก่อนค่ะ
จากกรณีศึกษาเรื่องเล่าจากความตายนะคะว่าตายแล้วไปไหน2กรณีนี้ค่ะอันดับแรกนะคะจะทำบุญกุศลอันใดก็ตามค่ะก็ขอให้ได้เอ่ยถึงว่าองค์พญายมราชช่วยมาเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในทุกครั้งนะคะการสวดมนต์ไหว้พระระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงภาพพระให้เห็นแจ่มชัดแจ้งในใจตลอดเวลาของเราเวลายามอยู่ยามป่วยหรือจะหมดลมหายใจภาพพระหรือนิมิตนั้นก็สามารถที่จะช่วยเราให้ไปรับเสวยผลบุญก่อนได้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับฟังเรื่องราวในหัวข้อตายแล้วไปไหนจากหลวงพ่อพระราชชนยานหลวงพ่อฤาษีได้ใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ